รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยพาสต้านะครับก็เป็นอาหารประจำชาติอิตาเลียนที่ต้องบอกว่าตอนนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแล้วนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับพาสต้ากันไม่ว่าในเรื่องของวิธีการปรุงการต้มเส้นในรูปแบบเนื้อสัมผัสที่ชาวอิตาเลียนเขานิยมรับประทานกันนะครับชนิดของเส้นพาสต้ารูปแบบรูปทรงต่างๆมากมายรวมถึงการทำซอสพื้นฐานด้วยครับและนั่นก็คือเรื่องราวของ Homemade Italian Pasta กับ My Cooking School 101 ครับเมื่อเราพูดถึงเส้นพาสต้านะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมี2ชนิดครับชนิดแรกเรียกว่าเอกพาสต้าชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นเส้นพาสต้าที่มีส่วนประกอบของไข่นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นเส้นที่ได้รับความนิยมมากกว่าก็จะเป็นแบบ non egg pasta ครับเป็นเส้นพาสต้าแบบไม่มีไข่ครับก็เส้นแบบนี้ครับที่อยู่ข้างหน้าผมเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งเป็นที่นิยมไม่ใช่สำหรับคนไทยอย่างเดียวนะครับสำหรับชาวอิตาเลียนเส้นแบบนี้ก็นิยมมากกว่าครับเพราะว่าสามารถเก็บได้นานกว่านะครับแล้วรสชาติของเขาเนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสที่หนึบมากกว่าสิ่งที่ทำให้เส้นพาสต้านะครับแตกต่างจากเส้นทั่วไปนั่นก็คือตัวแป้งที่ใช้ครับในเส้นพาสต้าเนี่ยเขาจะใช้แป้งสาลีที่มีชื่อว่าแป้งดูรัมครับดูรัมเนี่ยเป็นแป้งสาลีที่มีค่ากลูเตนค่อนข้างสูงนะครับสูงถึง 13% ครับกลูเตนคืออะไรครับกลูเตนก็คือโปรตีนที่อยู่ในตัวแป้งนะครับซึ่งเจ้ากลูเตนเนี่ยนะครับยิ่งจำนวนมากเปอร์เซ็นต์มากเนี่ยก็จะทำให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความเหนียวเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับวิธีการนำเส้นพาสต้ามาปรุงอาหารนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมี3วิธีนะครับวิธีแรกก็เป็นวิธีที่ง่ายและเราคุ้นเคยมากที่สุดนั่นก็คือว่าต้มเส้นพาสต้าแล้วก็เอามาราดด้วยซอสหรือเอาไปผัดกับซอสผัดกับน้ำมันก็ตามความชอบของเรานะครับวิธีที่2ก็คือการที่เราจะใช้พาสต้าเนี่ยครับไปใส่ในซุปซึ่งส่วนมากจะใช้เป็นพาสต้าแบบเส้นเล็กๆหรือเป็นแบบข้อนะครับส่วนวิธีสุดท้ายก็คือการนำพาสต้าไปอบซึ่งเมนูที่เราคิดถึงทันทีเลยอย่างรวดเร็วนั่นก็คือลาซานญ่านั่นเองครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับเส้นพาสต้าที่เราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยครับผมจะเลือกใช้เส้นพาสต้าแบบที่ไม่มีไข่นะครับหรือเป็น non egg pasta และวิธีการปรุงก็จะเริ่มต้นจากวิธีการง่ายๆที่สุดนั่นก็คือราดด้วยซอสหรือการนำไปปรุงกับซอสนั่นเองครับซอสตัวแรกที่เราจะทำกันนะครับมีชื่อว่าซอสเพสโต้ครับส่วนประกอบมีเพียงไม่กี่อย่างครับเริ่มต้นจากใบโหระพานะครับ50 กรัมน้ำมันมะกอกแบบ extra virgin 3/4 ถ้วยกระเทียม1 กลีบครับผมชีสพาร์เมซาน30 กรัมเมล็ดสนเศษ1/4 ถ้วยครับผมนอกจากนั้นก็ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยครับเพสโต้สูตรที่เราจะปรุงเนี่ยนะครับเป็นเพสโต้ที่เราคุ้นเคยครับมีสีออกเขียวๆนะฮะแล้วก็กลิ่นหอมของใบโหระพาอิตาเลียนแล้วก็ความมันของเมล็ดสนเนี่ยนะครับเป็นรสชาติหลักที่อยู่ในเพสโต้นั้นเลยนะครับเพสโต้มีความหมายถึงการบดขยี้ครับดังนั้นเนี่ยในอดีตนะครับการทำเพสโต้เขาจะทำในครกครับก็คือการที่จะใส่ส่วนประกอบลงไปแล้วก็บดนะฮะบดในครกแล้วหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันมะกอกครับสมัยใหม่นะครับไม่มีใครใช้ครกกันแล้วเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลานานนะครับดังนั้นเขาก็จะใช้เครื่องบดสับแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบกันก่อนละกันนะฮะเมล็ดสนเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปคั่วให้หอมซะก่อนนะครับโหระพาเนี่ยที่เราใช้จะต้องเป็นโหระพาอิตาเลียนเท่านั้นนะฮะเราใช้แต่ใบนะครับก็แกะใบออกมาแล้วก็ใส่ลงไปครับเป็นจำนวน50 กรัมตามด้วยเกลือนะครับผมเล็กน้อยครับพริกไทยครับผมกระเทียม1 กลีบน้ำมันมะกอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะบดทุกอย่างให้เข้ากันก่อนครับเมล็ดสนของผมใช้ได้แล้วนะครับการคั่วเนี่ยนะฮะถ้าเราลองมาดูใกล้ๆจะเห็นไหมครับว่าสีของเขาจะเงาขึ้นครับนั่นก็คือว่าน้ำมันจากเมล็ดสนจะออกมานะครับแล้วจะทำให้มีความหอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับหลังจากนั้นนะครับเราถึงค่อยใส่พายนัทลงไปครับพายนัทเนี่ยผมจะใส่ตอนท้ายเนื่องจากว่าจะไม่บดละเอียดมากนะครับอยากให้มีเกล็ดของเขาอยู่เล็กน้อยนะครับเหลือไว้เล็กน้อยนะครับเอาไว้โรยหน้าฮะ
อแล้วครับเอาออกมาจากเครื่องเลยสำหรับพาร์เมซานนะครับเราจะไม่เอาลงไปบดนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะขูดเป็นฝอยๆแล้วใส่ลงไปผสมได้ครับใส่ลงไปเลยครับผมตัวเพสโต้เราจะสังเกตนะครับว่าเขาเป็นซอสที่แทบจะไม่มีอะไรที่ต้องผ่านความร้อนเลยนอกจากเมล็ดสนที่เราไปคั่วเล็กน้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซอสตัวแรกง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต้มเส้นแบบที่ชาวอิตาเลียนเขารับประทานกันครับในการต้มเส้นแน่นอนนะครับเราก็ต้องมีหม้อใบใหญ่ๆที่สามารถใส่เส้นของเราลงไปได้หมดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีคำถามนะครับว่าเวลาต้มเส้นแล้วติดกันส่วนมากเนี่ยนะครับการต้มเส้นแล้วติดกันเกิดจากปัญหาที่ว่าน้ำกับจำนวนเส้นเนี่ยครับมันไม่สมดุลกันนะครับหลักการง่ายๆครับน้ำกับเส้นเนี่ยคือ1:10ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเส้นที่ผมจะต้มเนี่ยผมจะต้มประมาณสัก300 กรัมนะครับดังนั้นเราก็ต้องหาหม้อที่ใส่น้ำได้อย่างน้อย3 ลิตรขึ้นไปนะครับเราต้องใส่เกลือลงไปนะครับตอนจังหวะที่น้ำเดือดการใส่เกลือเนี่ยถือเป็นขั้นตอนเดียวที่เราจะปรุงรสชาติของเส้นได้แบบแท้จริงนะครับเพราะการที่เราเอาเส้นลงไปต้มเนี่ยครับเวลาที่เส้นดูดน้ำเข้าไปเขาก็จะดูดรสชาติของเกลือด้วยนะครับใส่เกลือมากน้อยแค่ไหนง่ายๆครับใส่เกลือเนี่ยเป็น 1% ของจำนวนน้ำนะครับเช่นน้ำผมใช้3 ลิตรผมก็จะใส่เกลือทั้งหมด30 กรัมครับผมน้ำเดือดดีแล้วนะครับเราจะใส่เส้นลงไปครับผมหลังจากที่เราใส่เส้นแล้วนะครับเราต้องช่วยเขานิดหนึ่งครับไม่ใช่คาไว้อย่างนี้นะฮะส่วนปลายที่อยู่ด้านในเนี่ยจะค่อนข้างนุ่มแล้วเราก็ใช้ที่คีบนะครับค่อยๆหักเส้นลงไปครับที่ตักเส้นสปาเกตตี้ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนมือนะฮะเป็นเหมือนนิ้วแต่มีนิ้วเยอะกว่าเราคนเป็นระยะครับผมคนอิตาเลียนจะทานเส้นพาสต้านะครับโดยเฉพาะเส้นพาสต้าที่มีรูปทรงยาวๆในลักษณะเนื้อสัมผัสที่เขาเรียกกันว่าอาดันเต้ครับอาดันเต้เนี่ยถ้าเกิดแปลความหมายก็แปลว่ามันอยู่ที่ฟันนะฮะซึ่งหมายความว่าตัวเส้นเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็หนึบรอบๆแต่ตรงแกนกลางเนี่ยนะครับแค่นิดเดียวเองนะครับยังจะมีความรู้สึกว่าเขากรึบๆอยู่บางๆนะครับในการที่เราจะรู้ว่าเส้นของเราออเดนเต้ได้อย่างไรนะครับวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราต้มไปสักพักหนึ่งถ้าเราไม่แน่ใจนะครับก็ตักขึ้นมาสักเส้นหนึ่งแล้วลองกัดหรือเคี้ยวดูนะฮะแต่ถ้าเผื่อเราไม่ชำนาญว่าลักษณะนั้นมันออเดนเต้แล้วหรือยังง่ายๆนะครับให้เราดูที่ถุงที่บรรจุภัณฑ์เส้นพาสต้าของเราเนี่ยนะครับเขามักจะมีเขียนเวลาที่ใช้อยู่นะครับนั่นหมายความว่าเป็นเวลาที่ต้มให้ได้ระดับออเดนเต้นะครับเวลาเริ่มนับจากตอนไหนครับเริ่มนับจากตอนที่เราใส่เส้นลงไปในน้ำเดือดนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วของผมนะฮะ10 นาทีในการที่จะทำให้เส้นของเราได้ระดับออเดนเต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงแกนกลางกันนะครับว่าแกนกลางของเส้นเนี่ยมีลักษณะยังไงครับผลใช้กระจก2 แผ่นนะครับวางลงไปแบบนี้ฮะกดลงไปนะครับเราจะเห็นว่าตรงส่วนกลางเนี่ยนะครับยังมีความใสอยู่ตรงส่วนนั้นแหละครับที่เรียกว่าอาดันเต้หรือส่วนที่กรึบๆตรงแกนกลางครับเอาแล้วละเส้นร้อนๆของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาผสมกับเพสโต้เลยเพสโต้จะไม่ลงกระทะนะครับแต่จะอาศัยความร้อนจากเส้นครับใส่เส้นลงไปครับผมแล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะฮะถ้าเราชอบเยอะๆเราก็ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะครับเราเอาพายนัทครับที่เมื่อกี้เราเหลือเนี่ยนะครับโรยครับผมแล้วก็พาร์เมซานชีสนะครับอีกเล็กน้อยเราสามารถแต่งหน้าด้วยโหระพานะฮะเรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกของเรานะครับสปาเกตตี้เพสโต้ครับ ทีนี้ก็จะมีคำถามนะครับว่าเราจะต้มเส้นให้ได้ระดับออเดนเต้ล่วงหน้าได้ไหมได้สิครับและนี่ก็คือเคล็ดลับที่พลนำมาแบ่งปันครับในการต้มเส้นให้ได้ระดับออเดนเต้นะครับวิธีการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับเราก็ต้องใช้น้ำที่เดือดดีนะครับสำหรับเส้นลิงกุินี่นะครับถ้าเราจะต้มให้ได้ระดับออเดนเต้เพื่อรับประทานทันทีเราจะใช้เวลา9 นาทีแต่ในครั้งนี้เราจะต้มไว้ใช้ล่วงหน้าผมจะใช้เวลาแค่ครึ่งเดียวนั่นก็คือประมาณ 4-5 นาทีก็พอแล้วครับ4 นาทีแล้วนะครับเทคนิคของผมนะครับก็คือว่าเราจะไม่ล้างน้ำเย็นครับแต่การที่จะทำให้เส้นไม่ติดกันนะครับผมจะใช้น้ำมันแทนฮะใส่เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะครับแล้วก็เคล้าเส้นนะครับให้โดนน้ำมันทั่วๆครับ
ความร้อนเนี่ยนะฮะที่ได้จากการต้มเนี่ยยังจะทำให้เส้นสุกต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่เราต้องการจะหยุดความร้อนครับดังนั้นหลังจากที่เคล้ากับน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะแผ่ลงในถาดครับใช้พัดให้เย็นลงครับมาทำซอสตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมจะทำซอสที่มีชื่อว่า Pomodoro ครับ Pomodoro เนี่ยภาษาอิตาเลียนนะฮะแปลเป็นไทยว่ามะเขือเทศนั่นก็คือเราจะทำซอสมะเขือนั่นเองนะครับในการทำซอส Pomodoro นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงแต่ข้อดีของเขาก็คือว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเก็บไว้ในขวดที่สะอาดปิดฝาดีๆเก็บใส่ตู้เย็นเนี่ยครับเก็บรักษาไว้ได้นานทีเดียวครับเวลาที่เราต้องการจะรับประทานก็แค่นำออกมาอุ่นแล้วก็ใส่เส้นพาสต้าร้อนๆลงไปก็รับประทานได้ทันทีนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับหม้อก็ให้บาลานซ์กับจำนวนของอาหารที่เราจะทำนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จุดไฟครับใช้ไฟต่ำถึงกลางไม่ร้อนมากนะครับหอมใหญ่ครึ่งหัวนะครับเราก็ซอยแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปได้เลยครับหลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าต้องคอยน้ำมันร้อนก่อนไหมไม่จำเป็นนะฮะการที่เราใส่ลงไปตอนที่น้ำมันยังเย็นๆอยู่เนี่ยนะครับเวลาที่น้ำมันร้อนขึ้นตัวอุณหภูมิของหอมเนี่ยครับเขาจะปรับไปพร้อมกันแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าเราใส่น้ำมันลงไปแล้วคอยให้น้ำมันร้อนเลยนะครับแล้วค่อยใส่หอมลงไปเนี่ยครับความร้อนเนี่ยจะทำให้ผิวด้านนอกเนี่ยเหมือนว่ากรอบไปก่อนหรือว่าสุกไปก่อนในขณะที่ความร้อนยังไม่ถึงด้านในนะครับนอกจากหอมแล้วเรามีกระเทียมด้วยนะครับผมใช้กลีบเดียวครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเต๋าเล็กๆครับผมเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อไฟแรงเนี่ยกระเทียมก็จะกลายเป็นกระเทียมเจียวนะครับไม่หอมแต่เราต้องการให้ทุกอย่างนุ่มๆครับความสุกของหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญครับถ้าเรายังผัดหอมใหญ่เนี่ยไม่สุกถึงที่ยังไม่นุ่มดีนะครับแล้วใส่มะเขือเทศลงไปเนี่ยครับตัวซอสโดยรวมของเราตอนจบก็จะออกมาอีกรสชาติหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการผัดหอมใหญ่ในขั้นตอนนี้สำคัญเล็กน้อยครับเราใช้เวลากับเขาเล็กน้อยนะครับประมาณสัก 10-15 นาทีครับระหว่างนี้เรามาดูกันนะฮะส่วนประกอบอื่นๆครับผมก็จะใช้มะเขือเทศครับซึ่งมะเขือเทศกระป๋องแบบที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแบบที่ลอกผิวมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในกระป๋องหนึ่งประมาณ400 กรัมเราจะใช้ทั้งหมด2 กระป๋องครับสะดวกสุดๆแล้วนะครับเรามาดูกันนะฮะก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับเพื่อความง่ายนะครับเราใช้กรรไกรนะครับตัดเล็กน้อยครับหอมใหญ่ของเราสุกดีแล้วนะฮะเราใส่มะเขือเทศที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยครับนอกจากมะเขือเทศนะครับเราก็จะใส่ใบกะวาน1 ใบครับอันนี้เป็นออริกาโนนะฮะก็ใส่เพื่อเพิ่มความหอมครับประมาณ1 ช้อนชาครับผมใส่ใบโหระพาอิตาเลียนนะครับซึ่งมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับใส่ลงไปสักก้านถึง2 ก้านครับการที่ผมใส่ลงไปทั้งก้านเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราเคี่ยวซอสเสร็จเนี่ยเราจะเอาออกได้ง่ายนะครับเราเคี่ยวซอสต่อไปนะครับให้มะเขือเทศของเราเนี่ยมีลักษณะที่นุ่มดีนะครับใช้เวลานิดนึงครับประมาณ45 นาทีถึง1 ชั่วโมงครับในการปรุงนะครับผมจะใช้น้ำตาลทรายนิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะมากครับนอกจากนั้นก็มีปรุงด้วยพริกไทยครับแล้วก็เกลือครับผมเกลือนี่ก็ต้องชิมนะครับชิมนิดนึงเนื้อสัมผัสเนียนสวยมากนะครับนี่นะฮะออกมาเป็นลักษณะนี้ใช้ได้แล้วนะครับก็เรียกว่าต้องให้เขาข้นพอที่จะติดเส้นได้นะครับผมจะหยิบส่วนประกอบนะครับของเจ้าใบนี่ฮะใบกะวานแล้วหยิบออกมาได้เลยนะครับแล้วก็โหระพานะครับที่เราใส่ไปเป็นต้นๆเนี่ยครับเพราะเหตุนี้แหละครับเวลาที่เราหยิบออกมาจะได้หยิบง่ายนะครับปิดไฟยกออกจากความร้อนได้เลยนะครับในการเก็บซอสโพโมโดโรนะครับเราต้องพักให้เย็นก่อนที่จะนำไปแช่เย็นนะครับสำหรับตัวซอสโพโมโดโรนะครับเราสามารถนำมาดัดแปลงให้เป็นซอสอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าอาราเบียต้าได้ครับวิธีการง่ายมากครับแค่เพิ่มความเผ็ดเข้าไปโดยการใส่พริกป่น1 ช้อนชาหรือถ้าเผื่อไม่ชอบพริกป่นสามารถใส่เป็นพริกจินดาเป็นพริกสดก็ได้นะครับสัก2 เม็ดครับแล้วก็ซอยเล็กน้อยขั้นตอนในการใส่ให้ใส่พร้อมกับมะเขือเทศครับนอกจากนั้นนะครับ
เรายังสามารถทำซอสอีกตัวหนึ่งได้นะครับชื่ออามาติเชียนาครับตัวนี้นะครับจะมีส่วนประกอบของเบคอนลงไปครับโดยการที่เราใช้เบคอน180 กรัมนะครับเราซอยให้เป็นลักษณะเต๋าสี่เหลี่ยมประมาณสัก1 เซนนะครับไปลวนในกระทะก่อนไม่ต้องใส่น้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วพอเบคอนสุกดีแยกเบคอนออกมาพักไว้ใช้น้ำมันที่ได้จากการรวนเบคอนนี่แหละครับมาผัดหอมและผัดกระเทียมนะครับขั้นตอนที่เหลือนะครับก็จะคล้ายกับอาราเบียต้าเลยครับคือว่าเราจะใส่พริกลงไปด้วยนะครับซึ่งจะเป็นพริกป่นก็ได้จะเป็นพริกสดก็ได้ใส่ในขั้นตอนเดียวกับมะเขือเทศแต่ตอนจบครับเบคอนที่เราวางค้างไว้อย่าลืมใส่ลงไปในซอสด้วยครับแล้วล่ะนะครับตอนนี้ซอสของผมเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนที่จะเอาไปเก็บในตู้เย็นเดี๋ยวผมจะนำมาปรุงให้ดูนะครับว่าปรุงอย่างไรกับเส้นพาสต้าที่เราได้ลวกไว้ล่วงหน้าแล้วครับถ้าผมหยิบขึ้นมาแล้วลองกัดดูตอนนี้เนี่ยนะฮะจะแข็งไปนิดนึงนะครับจะแข็งกว่าระดับออเดนเต้ครับวิธีการง่ายๆก็คือว่ากระทะใบนี้แหละครับเอาน้ำต้มเส้นใส่ลงไปเล็กน้อยพอน้ำเดือดนะครับร้อนดีก่อนนะฮะเราค่อยใส่เส้นลงไปครับใส่ลงไปต้มในน้ำนะครับแล้วละตอนนี้เส้นของผมร้อนดีแล้วนะครับเทน้ำส่วนเกินออกเล็กน้อยได้นะครับที่เหลือนะครับเราก็จะตักซอสใส่ลงไปครับในกรณีที่ซอสออกจากตู้เย็นนะครับเราก็ควรจะอุ่นให้ร้อนด้วยใช้ได้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเราก็ใส่ลงจานสวยๆชีสพาร์เมซานครับแต่งด้วยใบโหระพาอิตาเลียนสวยๆนะครับเรียบร้อยแล้วครับพาสต้าโพโมโดโรครับ นอกจากที่เราจะรู้แล้วว่าเส้นพาสต้ามีแบบที่มีไข่และไม่มีไข่นะครับเส้นพาสต้าเขาก็ยังมีความหลากหลายในเรื่องของรูปทรงครับถ้าเผื่อเราจะจำแนกออกมาเป็นประเภทหลักๆเนี่ยนะครับสามารถแบ่งออกมาได้เป็น3ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือพาสต้าเส้นยาวครับผมจะเลือกมาแต่ที่เป็นที่นิยมแล้วกันนะครับอยู่ตรงข้างหน้าของผมแล้วครับเส้นที่เรารู้จักกันดีไม่มีใครไม่รู้จักนะครับก็คือสปาเกตตีนั่นเองครับสปาเกตตีก็จะมีลักษณะเป็นเส้นกลมและก็ยาวลักษณะนี้นะครับเส้นที่2นะครับที่เริ่มได้รับความนิยมนะครับก็คือคาเปลินีครับหรือที่เราเรียกกันว่าแองเจิลแฮร์นั่นเองลักษณะก็จะเหมือนกับสปาเกตตีครับแต่เส้นเล็กกว่าครับเส้นต่อมานะครับเริ่มจะมีบุคลิกที่แปลกออกไปครับดูเผินๆจะรู้สึกว่าเขาคล้ายกับสปาเกตตีแต่เส้นใหญ่ขึ้นมาเส้นตัวนี้มีชื่อว่าบูคาตินีครับจุดเด่นของเส้นบูคาตินีก็คือว่าถ้าเรามองใกล้ๆเราจะเห็นว่าเขามีรูอยู่ตรงกลางครับเส้นต่อมานะครับเริ่มจะมีความแตกต่างแล้วครับเพราะว่าเส้นของเขาจะไม่กลมแล้วครับแต่จะมีลักษณะแบนเส้นที่แบนและเล็กๆแบบนี้เราเรียกว่าลินกุินีครับซึ่งมีความหมายว่าลิ้นเล็กๆนะครับและใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นเส้นที่ฮิตเหมือนกันครับเส้นตัวนี้มีชื่อว่าเฟตูชินีครับและสำหรับพาสต้าแบบยาวนะครับส่วนมากเขาก็จะรับประทานได้กับซอสทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นซอสที่มีเบสเป็นน้ำมันซอสมะเขือซอสเนื้อซอสครีมนะครับเพราะเป็นเส้นที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วครับสำหรับพาสต้าประเภทที่2นะครับจะเป็นแบบสั้นครับตัวนี้มีชื่อว่าเพนเน่นะฮะตัวนี้ริกาโทนีตัวนี้ฟูซิรีแล้วก็ชิฟเฟอรี่นะครับพาสต้าแบบสั้นๆแบบนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือว่าซอสเนี่ยจะเกาะติดได้เยอะนะครับแล้วก็เหมาะกับซอสที่ค่อนข้างเข้มข้นเช่นซอสเนื้อนะครับส่วนพาสต้าประเภทสุดท้ายตรงนี้ไม่มีนะครับจะเป็นพาสต้าแบบที่มีไส้ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็เช่นราวิโอลี่นะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเกี๊ยวบ้านเราและข้างในจะมีไส้ครับพาสต้าแบบที่มีไส้จะนิยมทานกับซอสที่ค่อนข้างจะมีรสอ่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวไส้เนี่ยส่วนมากจะมีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วครับเอาละครับในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพาสต้าอีกตัวหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากๆโดยเฉพาะกับเด็กๆนะครับเราจะทำพาสต้าคาโบนาร่ากันครับคาโบนาร่าแบบที่คนไทยเราคุ้นเคยจะเป็นแบบที่มีครีมนะครับซึ่งเป็นแบบอเมริกันวันนี้เราจะทำในรูปแบบของอิตาเลียนนะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีครีมนะครับอร่อยไม่แพ้กันแถมอร่อยกว่าด้วยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้มเส้นกันก่อนแล้วกันตอนนี้น้ำของผมเดือดดีแล้วนะครับเราเลือกใช้เส้นเฟตตูชินีแล้วกันนะครับใส่ลงไปครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่จะใส่เกลือลงไปด้วยครับเส้นตัวนี้นะครับใช้เวลาในการต้มให้สุกดีเนี่ยนะครับเป็นเวลา9 นาทีนะฮะระหว่างนี้ผมก็จะเตรียมตัวซอสเลยครับ
ซอสเนี่ยง่ายๆครับผมเราไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรเลยนะฮะผมจะใส่เบคอนลงไปหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเราจะผัดเบคอนนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเราจะค่อยๆผัดให้น้ำมันเขาออกมานะฮะปกติแล้วนะครับเบคอนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนประกอบของอเมริกันนะครับถ้าคนอิตาเลียนเวลาที่เขาจะทำคาโบนาร่าเนี่ยครับเขาจะใช้แพนเชตต้าหรือกวนชาเล่นะครับเบคอนแพนเชตต้ากวนชาเล่มีข้อแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวคนอธิบายให้ฟังนะครับเบคอนของเราสุกได้ที่แล้วครับไม่ต้องให้ถึงกับกรอบมากนะครับผมก็จะนำออกจากความร้อนครับพอแล้วฮะแค่นี้ครับผมก็จะแยกเบคอนออกมานะครับนี่นะฮะเราจะมีน้ำมันที่เหลือจากการทอดเบคอนประมาณสักช้อนโต๊ะครึ่งนะครับปกติแล้วเบคอนเนี่ยนะครับจะเป็นส่วนประกอบแบบสไตล์อเมริกันตัวแพนเชตต้าเนี่ยเขาก็จะเป็นเบคอนสไตล์อิตาเลียนซึ่งความแตกต่างก็คือว่าเขาจะไม่ผ่านการรมควันนะครับแล้วก็จะมีการปรุงด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับอีกตัวหนึ่งที่ชาวอิตาเลียนนิยมใช้เรียกว่าควนชาเล่ครับควนชาเล่เนี่ยคล้ายกับแพนเชตต้าเลยครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันหลักๆก็คือว่าแพนเชตต้าคือส่วนของหมู3ชั้นควนชาเล่คือส่วนของแก้มหมูครับเอาละล่ะเดี๋ยวเรามาปรุงคาโบนาร่ากันต่อนะครับตอนนี้ผมมีน้ำมันร้อนๆนะครับผมจะตักน้ำลวกเส้นพาสต้านะครับลงไป2ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปทำไมครับใส่ลงไปเพื่อให้ซอสของเราเนี่ยไม่ร้อนมากเกินไปนะครับหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ชีสพาร์เมซานครับขูดไว้เลยครับเตรียมไว้เยอะๆครับหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าตัวคาโบนาร่าก็คือตัวเบคอนชีสพาร์เมซานพริกไทยดำแค่นั้นแหละครับไม่มีครีมแต่อย่างใดครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการทำเป็นสไตล์อเมริกันนะครับก็เปลี่ยนจากตัวน้ำลวกเส้นที่เมื่อกี้ผมใส่ลงไปเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นครีม2ช้อนโต๊ะก็จะได้เป็นแบบรูปแบบอเมริกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ผมใส่ตัวน้ำลวกเส้นลงไปเนี่ยนะฮะใส่ไข่แดงลงไปเลยครับผมแล้วก็คนกับน้ำลวกเส้นครับผมแล้วเส้นของเราก็ได้แล้วนะฮะมาเลยครับออดันเต้แล้วครับตอนนี้ครับเอาเส้นร้อนๆใส่ลงไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับความร้อนจากเส้นเนี่ยครับก็จะทำให้ไข่เนี่ยสุกต่อเองครับนอกจากนั้นนะครับเราจะใส่ชีสตามลงไปครับเคล้าให้เข้ากันครับตามด้วยพริกไทยดำครับผมสำหรับเกลือเนี่ยผมจะไม่ใส่เพิ่มนะครับเพราะว่าในน้ำลวกเส้นก็มีความเค็มของเกลืออยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นสไตล์อิตาเลียนนะครับไม่มีครีมแต่อย่างใดโรยด้วยเบคอนนะครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของพาสต้าที่เป็นที่นิยมสำหรับชาวอิตาเลียนนะครับคาโบนาร่าครับและนั่นก็คือเรื่องราวของรสชาติอิตาเลียนแท้ๆที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าการทำอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นคูซินของชาติใดก็ตามถ้าเราเข้าใจเทคนิควิธีการทำของเขาอย่างแท้จริงแล้วการทำอาหารการปรุงอาหารชาติใดๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับและสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ